อย่างนี้ได้อยู่นะอย่างนี้ได้อยู่จ๋าเดี๋ยวตัวลมพัดมาฟิวขาดไปไหนเพื่อนเพื่อน้ำมาแรงนะพี่ถ้ามันขาดมันไปเลยนะน้ำแรงเลยถ้าน้ำมาแรงๆมันขาดได้ทำไงพี่เด็กเนาะหัวดินยังพังอ่ะดินยังข้างพังขึ้นมาเลยครับแผลก็หลุดนั่นน่ะเชือกเอาอยู่ครับขาดมาจนเลยมันดึงขาดหมดขึ้นไม่ได้ช้ำขาหรือจออะไรเนี่ยจอไม้อยู่ในน้ำไม่รู้น่ะจอช้ำขาไม้หนักอ่ะพี่เอาขึ้นไม่ไหวเอาไหวเรียบร้อยไปแล้วโอ้โหทำไมกินป้ากินมันดูให้ยินเราไม่รู้จะรู้เรื่องได้ไงสำคัญนี่เลยประตูน้ำนั่นเลยนะพี่เนาะสูบน้ำจากข้างในเอาออกมาพุทออกสวยวิวพอยต์สวยงามดำลืมสวยดำลืมเลยก็เมื่อก่อนผมก็ทำความสะอาดนี่ทีละปลูกอะไรปลูกอะไรเนี่ยใช้ผมมาทำอ่ะตอนนี้ผมอยู่ในร้านกล้อง
ขอบอะขอบมันยังจมอยู่ขึ้นมาเมื่อคืนเออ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 อ่ะอ่ะเห็นคนอยู่เมื่อกี้เห็นคนยืนอยู่อ่ะเช้าโอเคเออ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 อ่ะ